สวัสดีค ก็ รับ คือใช้ลิฟต์ไม่ได้นะ ใช้ลิฟต์ไม่ได้ใช่ไหมฮะ ไม่ได้นะ โอ้โหคุณเพิ่งบอกผมนะ ว่า ใช้ลิฟต์ไม่ได้ แต่ว่าโชคดี ตอนนี้ใช้ลิฟต์ส่งของได้ส่งของคนส่งของแต่เพิ่งใช้ได้นะ เพิ่งใช้ได้ เมื่อวาน พิ่งใช้นนี้ได้ เมื่อวานผมขึ้นบันไดจนถึง37ก็เลยวันนี้ผมเดินเป็นซอมบี้นะครับปวดมาก ต้องขึ้นลงกี่ครั้งอะ น่าจะ4-5 รอบนะใช่ใช่ยังไงสั่งข้าว แข็งแรงมาก แต่เราเนี่ยเพิ่งคุยจะสั้นได้แล้ว ใช่ใช่ ไม่บ่นเลยนะวันแรกที่ต้องขึ้นรถ เหมือนนั้นแหละหลังจากกามิโกจิค้ามันแบบนั้น ใช่ แต่พี่เรือแต่ไม่บ่นเลยมาเนเจอร์กระต่าย แต่พี่เรือแต่มันชิลมากเลยถือกระต่ายไหม โอ้ ใช่เพราะว่าผมเป็นคนญี่ปุ่นก็ เทรนมาแล้ว เคยมีประสบการณ์ แต่รู้สึกหนักที่สุดนะคราวนี้แล้วก็เราไม่ได้กดลิฟต์ด้วย เราไม่ได้กดลิฟต์มัวแต่คุย ไอ้เชี่ย37นะ นั้น วันนี้นะครับเราจะมาดูคอนโดของทั้งสองท่านนี่นะครับ กิเดียวครับ คีเดียวตอนนะฮะเพราะว่าอยู่ตึกสูงหลังจากแผ่นดินไหวนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่าประสบการณ์ทั้งหมดของทั้งสองคนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างของผมด้วยนะครับ แต่ของผมอาจจะ น่า ไม่ จะ ได้ หนักสุดแล้ว ใช่ใช่น่ากลัวที่สุดของลุง นี่คือ เป็นอาร์ตใช่ไหมครับ อย่านะอย่านะคุณ อย่าระวังนะ อย่านะจริงๆเส้นแบบนี้ทุกชั้นที่เดินมีที่เดิน ใช่ก็คือ เป็นยังไงนะครับ ห้องของคุณ เมื่อนี่ก็คือใหญ่ที่สุด มันจะเป็นแล้วก็มันถึงกับข้างบนด้วย นี่ ซึ่งลาแบบนี้ ห้องฮิริกิก็มาเป็นแบบนั้นนะแสดงว่า ที่เดียวกัน ใช่แสดงว่าเนี่ยเส้นนี้จงถึงทั้งหมดหรือเปล่านะคุณลุกลองหันหลังดูนะฮะใช่ก็จงถึง ก็ผมรู้สึกว่าเนี่ยมันมาแบบนี้ อ๋อใช่เนี่ยนี่ก็มีนิดเดียวโอ้ว้า เลยถ้าสมมติมันมาอีกทีหนึ่งหรือว่าถ้าพายุมา ถ้ามันตรงนี้เริ่มชื้นมีน้ำออกมาก็อพยพออกไปดีกว่า ก็คือควรจะอยู่พันนี้นะ ใช่ใช่ ควร อย่างนั้นฝั่งนั้นตกไปที่ ใช่ ว้าว ว้าว แล้วอันนี้เพิ่งเห็นนะพี่เมื่อวาน อันไหนนะอันนี้ก็มีนะครับ อันนี้ที่เดียวกันเลยตรงนี้คือมี ก็มีนะครับแล้วก็คุณลุกนะครับ มานี่นะครับ โอ้すごいดังแล้วก็มีนะครับ แล้วก็ ว้าว แล้วข้างหลัง เป็นแบบนี้ก็นี่จริงๆอินเทอร์เน็ตบอกว่าที่เป็นเส้นเป็นแบบนี้มันอันตรายมากว่านี่ด้วยว่า ใช่นี่ด้วยอินเทอร์เน็ตบอกว่าเส้นแบบนี้จะไอ้นี่สุดเขาบอกว่า vertical ข้างบนเนาะ horizontal ก็เลยรีบออกดีกว่านะครับทุกคน จริง ๆ เรามีประสบการณ์ของอีกท่านหนึ่งด้วยของ ผมมาทีม ใช่ คนโดมาทีมเป็นยังไงบ้าง ส่วนใหญ่จะเป็นรอยร้าวแถวแบบไอ้รอยต่อแบบเป็นขอบๆเนี้ยแถวเนี้ยมันไม่เท่ากับของเดียวตาเท่าไหร่ของเดียวตาดูท่าทางจะเยอะมากจริง
ใช่ไหม เออ ก็จริงๆคอนโดมาจริงยังใหม่อยู่เนาะ มัน ใช่ไห ก็ไม่ได้เชิงใหม่หรอกแต่เห็นเขาบอกว่าโครงสร้างของคอนโดมาร์ตินเนี่ยมันแบบมันมั่นคงไงมันแบบว่ามันอาจจะไม่ได้เสียหายเยอะ เป็นแร แต่ งเนาะ แต่บางชั้นน่ะอาจจะมีเสียหายแต่ไม่เยอะเท่านี้อืม これも2ด้วย2ด้วย โอ้ยนี่เฮ้ยลึกอยู่นะเนี่ยไม่มีอะไรนี่หรอ ใช่ ไม่แต่เขาบอกนะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นไอ้ fire exit คือเซฟที่สุด อ๋อเหรอ ใช่ โอ้ ไอ้หัวมันเป็นสัญลักษณ์ของตึกไง เป็นเซ็นเตอร์ เป็นเซ็นเตอร์ อ๋อแสดงว่าก็คือถ้าเป็นดิ้งไว้อีกรอบจะหนีที่นี่ ที่นี่ น่าจะมีจะต่อ อาชีพลงไปของพี่มีลาว ขึ้น4 ถึง 5 รอบเมื่อวาน34 ชั้นครับเก่งมาก37 ชั้นของเรือแต่เก่งมาก ทำของเถอะ แล้วมันก็จะแบบคอนเนคอยากให้ดูตรงเนี้ยแบบความหนาของมันที่จริงมันหนามากเนาะหนาแบบ โอ้โหマジかこれってるのแล้วก็ตอนที่ผมขึ้นจากชั้นหนึ่งหลายรอบใช่ไหมน่าจะชั้น29แล้วมันมีคนหวังใช่แต่จะขึ้นไม่ไหวมันก็เลยขึ้นเดี๋ยวนะนักกว่าผมนะโอ้ยมีอันนี้ด้วยตัวดิเรสติวมีอันนี้ด้วย มันค่อนข้างหนานะที่จริงแต่เนี่ยมันก็ นี่คือห้องฮิเดกินะครับ ที่แรกก็ อุ้ย พอเปียกด้วยใช่ไหม อุ้ยเดียวนะจนถึงนี้ด้วยอ่ะโอ้ข้างบน แล้วก็มันไปถึงข้างนู้น ฮะโอ้ ที่บอก ว้าว้าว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  แล้วตรงนั้นมันจะเริ่มน่ากลัวถ้าสมมติตรงนั้นแบบตรงรอยต่อมันเริ่มขยับอะ แล้วก็ห้องฮิเดกิยังหนาไม่ออกใช่ไหม เริ่มจะออกนิดนึงแล้วครับ ออก แต่ก็ นิดนึง ไม่กล้าใช้อะไรเท่าไหร่อันนี้ก็เหมือนที่เดียวเลยเป๊ะเลย โอ้ทำไมทุกที่เหมือนกันอ่ะ น่ากลัวนิดนึงเนาะ อืม เวลาทุกที่เหมือนกันอะแสดงว่ามัน มันเชื่อมกับคำทึกทั้งทึกเนาะเอ๊ะ โอ้ยอันนี้ดูโอ้ my gosh โอ้ my gosh โอ้ my god โอ้これやばくない？ น่ากลัวเนาะไปถึงข้างล่าง ว้าวว้าว อยากลองเปิดมันมากเลยพี่เร็วตรงเนี้ยไม่ก็ชิโตะ นะว้า เข้าไปทางไหน ว้าว้าจริงๆรู้สึกอย่างนี้หนูเนาะจะอย่างนี้ที่นี่ใช่รู้สึกอย่างนี้หนูใช่นี่อ่านี่โอ้โหมานี่ลุกอย่างนิดนึงโอ้ยน่ากลัวอย่านั่นจะกี่แล้วนะ ไม่ได้ แตกเยอะจริงโอเค
อ๋อแต่ว่าฮิเดกิไม่มีเนาะที่นี่ไม่เหมือนกับผมนะเนี่ยไม่มี อ๋อ ไม่มีเนาะสวย Amazing มาก すごい。これはちょっとเดี๋ยวผมกับฮิเดกิรีบเก็บของที่สำคัญมากๆแล้วก็ออกจากคอนโดนี้นะครับ ใช่ครับ นี่คือห้องขยะเนาะสั่งอีก อันนี้โอ้ได้นี่นะ โอ้โอ้มีเส้น โอเค คือที่กลัวมากคือในห้อง เวลาแบบยืนไปยืนมาคือได้ยินเสียงเลยอะเหมือนมันมาจากคลิกมาจากตึกอะกริ๊กกริ๊กทำใจนะครับกดทำใจ แต่ว่าคิดว่าน่าจะความคิดเห็นคนไทยเปลี่ยนแน่นอนนะอาจจะวิธีการสร้างก็เปลี่ยนเตรียมอุปกรณ์ไว้ในห้องนี่นะ ต้องมี อืม ต้องมีก็อยากจะฝากรัฐบาลนิดนึงว่า ใครจะจ่ายให้เลี้ยงกาแฟให้ ไม่ ไม่ ให้งานนี้โอเคโอเค ใช่แล้วก็เปลี่ยนได้แค่คำเดียวก็คือเซตติ้งใช่ไหม อ่า แต่ว่าถ้าอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้คำเดียว โอเคโอเค 3 2 1 อย่าเพิ่งนะให้ เปลี่ยนไหม คุณน่าจะกลางไกลใช่ไหม ใช่ กลางไกล100%แต่ผมเปลี่ยนนะ ได้ โอเคเปลี่ยนแล้ว โอเค โอเค ไป 3 2 1ตอนนี้อยู่ลอนล็อบบี้ ใช่ อ๋อ แล้วครับ อยากจะรู้ว่าเรื่องประสันก่อน ความรู้สึกตอนแรกอธิบายแบบว่าสถานการณ์นั้นเริ่มทำอะไรก่อนแล้วตอนที่มันเริ่มขยับไปขยับมาบนตึกแล้วก็ทำอะไรต่อ ตอนนั้นผมอยู่ห้องเนาะก็คือถ่ายคลิปอยู่ก็ผมรู้สึกว่าขยับแต่ผมรู้ได้ยินตลอดว่าประเทศไทยไม่มีแผ่นดินไหวประเทศไทยก็คือไม่มีฤดูหนาว อืม ไม่มีฝุ่นเกสรผมก็เลยชอบ แต่พอรู้ว่านั่นคือแผ่นดินไหวตอนนี้ประเทศไทยแผ่นดินไหวมีฝุ่นเกสรไม่มีแต่มี PM อืม 2.5ฤดูหนาวไม่มี อืม ดี ดี อยากพูดอะไรนะใช่ก็รู้สึกว่ามันขยับเยอะแล้วก็ไม่ใช่มีเดียวผมไม่เคยรู้สึกเยอะขนาดนั้นน่ะ ว้าว แม้แต่อยู่ญี่ปุ่นนะ แต่อยู่ญี่ปุ่น ใช่นะ ไม่เคยได้รู้สึก ไม่ค่อยรู้สึกเป็นมัน ว้าว ใหญ่สุดนะ พอรู้ว่าเป็นนิ่งไหวแล้วก็นี่คือทึกของประเทศไทยแสดงว่าไม่ได้สร้างเพื่อป้องกันเป็นนิ่งไหวแน่นอน ม โอเคทำใจแล้วตายแน่ ทำใจแล้วว่าจะตายเลยเหรอ ชีวิตผมสุดท้ายก็คือภาพนี้ โอเค ถ้าหนีก็ไม่ทันแน่นอนเพราะว่ามันสูงมาก แล้วก็ลิฟต์ก็ไม่ขยับแน่นอน ต้องใช้บันได ไม่ทันแน่นอน อ๋อนั้นคือสิ่งที่แบบอยู่ในหัวตลอดว่าโอ้โหจะอยู่สูงขนาดนี้ใช้ลิฟต์ไม่ได้ ไม่ได้ จะวิ่งลงบันไดเลื่อน เลื่อน ทางได้หรือเปล่า บันไดโอเคตายแน่จบตายแน่นอนตายของนาละบายบายแต่ก็พอเริ่มดีขึ้นอาจจะมีโอกาสมันก็เลยรีบจับกระต่าย แล้วกระต่ายก็น่าจะเข้าใจได้ ปกติเขาไม่ชอบอุ้ม แต่ตอนนั้นมันเหมือนเป็นโอเค let's go อย่าของรีบอะไรประมาณนั้น จับแล้วก็รีบหนีที่บันไดฉุกเฉินลองแล้วก็มีคนหนีด้วย น่าจะของอินเดียเขาไม่ใส่เสื้อ แต่ไม่เป็นไรเราด้วย37เหนื่อย แล้วก็ลองแล้วก็เจอกับฮิเดกิ โอเค ฮิเดกิเคยเจอเป็นนิ่งไหวไหม เคยที่นี่แต่ว่ามันไม่ได้หนักขนาดนี้15 ปีที่แล้ว อืม แต่ว่ามันแบบแค่เนี้ย เล่าประสบการณ์ของฮิเดกิบ้างก่อนแผ่นดินไหวทำอะไร แล้วก็ความรู้สึกตอนที่มันกำลังจะเกิดขึ้น กำลังจะอีดิทคลิปอยู่ประมาณบ่ายโมงครึ่งเนี่ยที่เกิดก็นั่งชิวๆโซฟาอยู่โคมไฟแค่นี้ก่อน ก็รู้สึกว่าผีหลอกแต่พอเวลาได้ยินเสียง มันดังผิดปกตินะ
อันนั้นทำให้ตกใจมากแล้วรู้สึกว่าทำให้ trauma นิดนึงเลย คือนี่คือเสียงของ crack ของ จาก แครก จำ ขอ เพล ง งอะไร ตึก นะ ทุกคนลองเข้าไปดูใน TikTok อ่ะมันจะมีคนที่ไม่ได้ออกไปจากห้อง อืม เขาเห็นจังหวะตอนที่มันแยกกันอะใช่แล้วมันแยกกันจริงๆมันแบบตอนแยกกันอะว่าได้ไม่รู้ที่บุกก็คนถ่ายไว้เนาะมันเป็นอย่างนี้จริงๆอะโชคดีที่ใส่รองเท้าออกมา อืม เอาโทรศัพท์คีย์การ์ดแล้วกระเป๋าตังค์ อ๋อใส่รองเท้าไว้ ใช่ใส่รองเท้า ดีมาก ไม่ได้ใส่ไว้นะ อืม แต่ก็รีบใส่แล้วก็ อ๋อรีบใส่อ๋อ คิดชีวิต ฉลาดแล้วก็ตอนวิ่งลงก็รู้สึกว่าอยากจะมีอะไรติดไว้ถ้าตาย อืม ก็เซอร์ทีแล้วก็วิ่งไปก่อน อื ถ่ายวิดีโอ ม แล้วก็วิ่งแล้วตอนแรกที่ตกใจอันแรกที่คิดถึงพ่ออยู่โรงพยาบาลแล้วพ่อยังใส่ท่อ โอ้จริงด้วย ใช่แล้วก็ตอนจังหวะที่วิ่งลงก็พยายามโทรไม่รับ โอ้โห โทรหาแม่ก็ไม่ติดสัญญาณไม่มีโทรหาพี่เร็วไม่ติดก็ตั้งสตินิดนึงแล้วลงไปก็รอพี่เร็วก่อนเพราะจำได้ว่าพี่เร็ววันนั้นแบบน่าจะอยู่บ้าน ก็รออยู่ตรงข้างหน้าแล้วก็เห็นพี่เร็วเท้าเปล่าจริงๆแล้วพี่เร็วอุ้มแบบนี้อยู่อะมันเกิดขึ้นเร็วมาก เร็วมากเนอะ รู้สึกว่าตอนวิ่งลงมาเร็วมันเร็วมากแล้วอันที่รู้สึกดีใจมากสุดคือมีแม่ลูกอ่อนเบบี อืม อืม วิ่งไม่ได้ไงก็อยากช่วยมากแต่ว่าก็ขอโทษไปทีหมดขอโทษครับแล้วก็วิ่งต่อคนเดียว เป็นครั้งแรกจริงๆที่รู้สึกว่าจะตายเหมือนกัน โอ้เนอะเพราะทำใจจริงๆนะ ทำได้จริงๆแล้ว ตอนทำใจว่าจะตายตอนจังหวัดไหนจำได้ จังหวะที่มันแคร็กครั้งที่สอง โอ้ my god ใช่ จังหวะที่ คิดว่า ใช่แน่น เอ อน อ แน่นอนเลยเพราะมันดังแบบมันเวอร์มากอ่ะตอน เสียงแปลกมาก ไม่เคย ครั้ ได้ งแร ยิ ก น ไม่ค่อยอะไรแบบแต่ครั้งที่สองมันแบบ มัง ที่มันดังแบบดังเหมือนอยู่ในเธียเตอร์อยู่อะในซีรีส์ ใช่ใช่ จริงๆซาวด์เอฟเฟกต์มันแบบ โอ้ เรียลเกินมากอะเรารู้สึกเลยว่าโอเคถ้าตายขอทีเดียว ขอตายทีเดียว ไม่เอาแบบโดนทับที่อื่นแล้วก็แบบชินโจแบบแจมยังเต้นอยู่ไม่เอา โอ้ เร็วสวนลุก อ้าว ส่วนลูกก็น่ากลัวมากเหมือนกันน่าจะน่ากลัวที่สุด เนาะแล้วจะลุกเป็นบ้านเนาะ อืม ยังไง นอน โอเค ไม่ค่อยน่ากลัวเอาจริงๆไม่ประสบการณ์ของเราจะต่างกันมากนะครับ คือตื่นขึ้นมาแล้วก็รู้ว่าโอ้โหแผ่นดินไหวก็ รู้สึกเลยไหม ไม่ได้รู้สึกแบบ โอ้ ใช่ไม่ได้รู้สึกอะไร คือเศร้านิดนึงที่ไม่ได้ experience ที่ไม่ได้แบบประสบการณ์เลยสักนิดนึง แต่ว่าดีใจที่บ้านไม่ได้เป็นเอฟเฟกต์ อ๋อก็คือเพนนิ่งไวครั้งนี้ผมเป็นคนญี่ปุ่นก็เลยอาจจะมีความรู้ เกี่ยวกับเพนนิ่งไวมากกว่าคนไทย ซึ่งเพนนิ่งไวครั้งนี้เป็นเพนนิ่งไวที่ชินโดตรัง สั่น สั่น ถ้าเป็นอังกฤษ shaking vibrating น่าจะ long shaking แล้วก็ short shaking กับ long shaking มีสองแบบ ก็คือครั้งนี้เป็นไม่ใช่ว่า มันจะขยับเรื่อยๆ แต่ว่านาน และทำให้จงถึงไกลมากได้ อีกแบบหนึ่งก็คือน่าจะแคบ แคบ ๆแต่ว่าเป็น อีกแบบหนึ่งตึกที่ศูนย์ไม่ก็มีกระทบ ไม่ก็มีความเสียหาย แต่ว่าถ้าเป็นตึกเตี้ยๆอาจจะเสียเยอะ อ๋อที่เป็นสัน สั้น ๆ ๆ อย่างนี้แต่ว่าถ้าเป็นยาวๆตึกสูง ก็จะตึกศูนย์มีความเสียหายเยอะ หลังจากนี้คิดว่าคนไทยเริ่มระวังเกี่ยวกับเป็นนิ่งไว้แน่นอนเนาะแล้วก็ผมก็โพสต์ในคลิป แล้วก็แนะนำว่าถ้ารู้สึกเป็นนิ่งไว้หนึ่งก็คือเอาตัวรอดก่อนเนาะ อืม เอาตัวรอดก่อนป้องกันหัวเข้าไปใต้โต๊ะ และพอเริ่มดีขึ้นก็จะรีบเปิดประตูมันจะเบี่ยว แล้วจะเปิดไม่ได้ อันนั้นเศร้ามากเรารีบเปิดประตู แล้วก็ใส่รองเท้าหยิบของที่เตรียมไว้ อาจจะแบ็คแพ็คใส่น้ำนู่นนี่นั่น หยิบแล้วก็ดิบออกแต่ถ้าไว้ปิดเบรกเกอร์ เพราะว่าสายหลายอันอ่ะ อาจจะเสียหาย อืม แล้วก็พอเริ่มกลับมาไฟ สายที่เสียหายอาจจะจุดไฟ ถ้าไว้ได้ก็ปิดเบรกเกอร์ไว้ก็ดี ก็คือมี3อย่างที่อยากจะแนะนำก็คือ1เอาตัวรอดก่อน เปิดประตู 2เปิดประตู เปิดประตู เปิด ใส่รองเท้า ใส่รองเท้า แล้วก็ถ้าปิดเบรกเกอร์มันจะได้กันไฟไหม้ ใช่ คือตอนที่เห็นหน้าของฮิเดกิวันนี้เห็นในหน้าคือแบบความเครียดความแบบว่าความ ไม่รู้สึกปลอดภัยกับที่นี่ อ๋อนี่น่าจะเป็นหน้าปกติของเรา ไม่ใช่ ก็เครียด อื มัน ม ก็น่าจะ
trauma นิดนึงเนาะ ใช่ใช่ชอบมันนิดนึง ตอนอยู่บ้านพี่สาวก็เวลารถบรรทุก10 ล้อมันผ่านบ้านมันจะปกติที่มันจะอยู่แล้วอะตอน6 โมงครึ่งมันผ่านสัก2,000น้องแล้วมันแบบแบบเนี้ยก็สะดุ้งเลย โอ้ สะดุ้งตื่นแล้วก็แบบมันนอนไม่หลับอะ เข้าใจ อืม แล้วตอนนี้ทั้งสองคนอยู่ใน process ไหนในการแบบว่าตัดสินใจเกี่ยวกับการอยู่ต่อหรือว่าการ fix up ห้อง กำลังคิดอยู่ว่านอนที่โรงแรมต่อดีไหมหรือว่าพอดีเมื่อกี้เจอป้าหนึ่งคนนะ อืม จำได้ไหมป้าบอกว่าอ๋อตึกของเดียวกับฮิริกิแข็งแรงมาก อืม วิธีสร้างมาจากอิตาลีไม่ต้องกังวล อืม ไว้ใจได้หรือเปล่า ก็คืออ ม ยังกังวลอยู่ แล้วก็สองจิตสองใจว่าจะไว้ใจได้หรือเปล่า เพราะว่าของป้าคนนั้นที่เขาชวนเราไปเข้าไปดูห้องของเขานิดนึง แต่ว่าเขาบอกว่าห้ามถ่ายไม่เป็นไร แต่ว่าข้างในนั้นมันไม่มีราวอะไรเลย อืม แทบจะไม่มีอะไรเลย อืม แล้วก็ห้องก็รู้สึกแบบว่าแบบไม่รู้มันรู้สึก stable อ่ะ อืม แต่มันเป็นเพราะว่าเขาอยู่ชั้นล่างเขาอยู่ ใช่ ชั้นแป ใช่ ด ใช่ใช่ แต่ว่าจากประสบการณ์ของเราเอง อืม เราขึ้นไปเราก็รู้สึกว่าค่อนข้างไม่สบายใจ เพราะว่าเห็นแบบราวเยอะเพราะว่าถ้ามีอะไร after shock ที่จะเกิดขึ้นภายใน2 เดือน 3 เดือนจะยังไง อ๋อใช่ว่ะ นั่นคือสิ่งที่หลายคนกำลังกังวลมากๆว่าเฮ้ยตอนนี้แบบ แล้วช่างแต่ละคนที่แบบว่าปกติจะถูกจ้างไปดูแต่ละห้อง คิดว่าแม้แต่โทรหาทุกวันหาคิดว่าหาไม่เจอ อืม จนกว่าจะเป็นเดือนกว่า อืม แน่ อืม จริง ๆเพราะว่าตอนนี้ดีแมนของช่างต้องสูง อยู่ มาก แน่น ๆสูงมากๆ แล้วก็เขาก็ต้องไปที่ใหญ่ อืม อืม ๆ ก่อนอยู่แล้ว เขาต้องซ่อมอินฟราสตรักเจอร์ใหญ่ๆก่อน อืม พวกถนนพวกแบบตึกที่สำคัญมากสำหรับการขับเคลื่อนไหวของกรุงเทพมันต้องซ่อมก่อนไม่งั้นมันจะไม่ได้ อ๋อ ฉะนั้นกว่าจะมีแบบช่างคนหนึ่งมาสามารถมาดูห้องของเราที่แบบว่า ไม่ ห รู้ นึ่ง จะ ใน ทำ หนึ่งในไม่รู้กี่ล้าน อืม ที่แบบว่าถูกอิเฟกขึ้นมามันก็จะ เราจะได้รู้คำตอบทันไหมว่าสรุปว่าได้ดูทั้งหมดแล้วมันเป็นยังไงบ้าง สามารถอยู่ต่อได้หรือเปล่ากว่าจะได้คำตอบนี้ชัดเจนมากก็อีก อ๋อจริง ๆ วันนี้โดรน โดรน อืม บินโดรนแล้วก็ตรวจตึกรอบ อ๋อโอเค ๆอืม แต่ผมรู้สึกว่า มีประโยชน์ปะ อืมใช่ไหมอ่ะ เออ ผมรู้สึกว่าน่าจะ cover หลังคาก่อนเนาะเพราะว่ามันจะเข้าหน้าฝนจริงๆแล้ว วันนี้ก็น่าจะตกแล้ว เลยกลัวแค่ว่าน้ำมันจะซึมมาถึงตรงที่ราว อันนี้ก็จะเป็นอีก อีกเป็น ปัญหาหนึ่งที่ทุกคน เพราะว่าที่นี่คือประเทศไทยแล้วก็จะมีฤดูร้อนที่บอกว่าฝนก็จะตกบ้าง ถ้าฝนตกลงมาแล้วก็ซึมเข้าไปใน ที่เป็นลาว ร่อง นะ ร่องล้าวนิดหนึ่งไม่รู้อะไรก็จะเกิดขึ้นได้ อ่า อาจจะช่วยให้มันปึ๊บการที่เราจะแบบมี warning หรืออะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน วันที่เกิดมันไม่มีไซเรนอะ ใช่ไม่มีเลยไม่เตือนเลยเนาะ เตือนอะไรเลย ใช่ เลยแบบมันก็ไม่เข้าใจว่าโอเคเราควรจะวิ่งไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ เออ เข้าใจปุ๊บวิ่งแล้วก็ไซเรนค่อยมา1 ชั่วโมงหลังจากจำได้ไหมอ่ะ อ้าว มึงแบบอ๋อ ช้ามาก อืม ก็แรงมาก แล้วก็ตอนนี้โรงแรมก็ค่อนข้างเต็มนะ ใช่ใช่ ไม่ว่างเลย มีอะไรแนะนำให้ทุกคนไหมว่าจะทำตัวยังไงดี อยากให้ทุกคนสู้ๆไว้ก่อนตอบตัวปลอดภัยก่อน อืม ถ้ารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยในห้องของตัวเอง ก็ไปหาอีกที่หนึ่งอาจจะไป อืม หาเพื่อนญาติที่บอกว่าสามารถ อ๋อ อยู่ด้วยแล้วก็ไม่รู้สึกว่าเดี๋ยวห้องของฉันก็จะถล่ม อืม แนะนำแบบนี้ก่อนแรก ถ้ารู้สึกว่าห้องแบบไม่ได้มีร้าวหรือนิติบอกว่าเฮ้ยโอเค ก็ไม่น่าจะ ไม่น่าจะต้องเป็นห่วง ใช่ต้องเชื่อตัวเองดีกว่าจะถ้ายังไงก็นิติบอกก็ได้ เอ๊ะได้หรือเปล่า แต่ถ้านิติบอกได้ก็เลยนะนอนที่นี่แล้วกันเตียงไงก็นอนไม่สบายแน่นอน ความรู้สึกของเราเองมันจะบอกเราว่าเราควรจะยังไงดี อืมอืมอืม คุยกับคนรอบข้างด้วย คุยกับเนเบอร์ อืม รอบข้างว่าคิดว่ายังไง อ่าฮะ ว่า เนอะ รู้สึกปลอดภัยไหมหรือว่าห้องฉันอาจจะเป็นแค่ห้องฉันคนเดียวที่แบบว่า ดูเหมือนอันนี้แต่ว่าอาจจะไม่ได้แย่มาก แต่ยังไงก็
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่สูญเสียชีวิต จริง ด้วยนะครับ มันเป็นวันที่เราเรียนรู้กับคำว่าชีวิตอีกครั้งหนึง อืม ซึ่งเรารู้สึกแบบชีวิตไปเมื่อไหร่ก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นพยายามรีฟูลี่แบบทำให้เต็มที่ทุกๆวันทุกๆวันให้ตัวเองมีความสุข สู้ๆนะครับทุกคน สู้ๆนะครับ ไม่ใช่แค่คนไทยด้วย แต่ว่าที่เมียนมาด้วย เมียนมาโดนหนักมาก เศร้ามาก จริงๆไม่ก็ออกข่าวแต่หนักสุดนะ หนักมาก จริง มาก เยี่ยมมาก เมียนมายังลบกันอยู่เนาะข้างบนก็แอร์สไตรค์ลงมาแล้วก็ข้างล่างก็แผ่นดินไหวมัน โอ้ รู้สึกเศร้านะสู้ๆเรียนมา ให้กำลังใจนะครับ เดี๋ยวใน description อืม อยากใส่ลิงก์ที่เป็นที่ช่วยเหลือคนเนาะ ดีกว่า ที่บอกว่ามี organization ไหนที่กำลังช่วยคนไทยแล้วก็คนเมียนมา คนเมียนมา โอเคเจอกัน นะครับ เจอกันนะครับ ตะวันตัวนะครับ